าวทั้งฝนตีกับกลางหูเนาะบ่หนาวบ่หลวงพี่โอ้ลืมใส่บาตรมาแล้วก็ได้รับข่าวดีครับพี่น้องเบิ่งติหลายเจเถียนเนี่ยท่านผู้ใหญ่ให้ป้ามาแล้วก็ข้าวสารถุงนึงคุณยายเสถียรข้าวสารเขามะลิเม็ดช่วยรวยเลยได้นี่งามที่สุดงามเมียนเขาเป็นต้นหอนเลยขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อเป็นนิมิตหมายที่ดีเดี๋ยวเฮ็ดเมนูใดบุนี่แล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งข้างนอกไปเบิ่งไอ้สำรวจน้ำท่วมบ่ไดแน่เพราะว่าเมื่อคืนนี่อุ้ยเบิดคืนฮอดแจ้งบ่ว่าแต่บ่งใดเบิ่งข่าวก็น้ำท่วมน้ำหลากขนของโอ้อย่างแต่สัตว์มีพิษนั่นแหละตะโดยกะตกจนว่าผ่าทะลุลงมาฝ่าพังเลยฝ่ารู้ช่องบองรถซาเล้งจอดน่ะฝ่าทะลุสิพาไปเบิ่งบ่แม่นประสบภัยน้ำท่วมได้นี่ประสบภัยน้ำย่อยตะโดยบ่ได้ประสบภัยน้ำท่วมแต่ว่าประสบภัยน้ำย่อยเบิ่งติล่ะตะโดยเพิ่นก็สิถ่ายรูปส่งให้พ่อแม่ลูกสาวเบิ่งให้ลูกให้พ่อแม่เบิ่งเบิ่งโอ้ยนี่ตกจนว่าอันนี้น้ำหัวฝ่าทะลุเปื่อย สวัสดีค่ะพี่น้องเราเจอบ้านหัวหน้าพาเลาะหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจพาเขาโคกเขาปลาเด้อค่ะเด้อผลกันง่ายๆอยู่ค่ะพี่น้องมาลุยเลยสวัสดีครับสวัสดีเอฟซีทุกท่านครับผมที่ประจำวันที่เท่าไหร่บุโอ้29บ่29ครับหลังพายุเขานั่นแหละพี่น้องพายุเขาวันที่28เมื่อวานนี่มื้อนี้ก็ง่ายๆจักหน่อยแต่ว่าเมื่อวานตกมืดมื้อเมื่อวานกินนอนสะสมไขมันอย่างขาดเลยเอาไปตามรุ่นกันครับมันก่อนอื่นเช้าเจยขอแจ้งก่อนเด้อค่ะเรื่องก้อยทรงก้อยเนาะค่ะเนาะบ้างหม่องบ้างบอลถนนขาดหรือว่าน้ำท่วมจังสี่ขันล่าซาจังไดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อขันก้อยถึงมือทันแล้วก็ล้างซาวแช่ตู้เย็นไว้แบ่งหนึ่งแบ่งหยังเด้อค่ะเด้อย่านเป็นจังไดจังหนึ่งนะย่านไปทรงซาล่าซาหน้าก็ทรงแบบอัพสปีดอยู่ค่ะแต่ว่าก็บ่ฮู้แหละบ่ได้น้ำท่วมก็บอกอยู่ช่วงนี้ทรงกับมาทรงถึงมือพายุโนรูเขาครับโนรูแม่นผมก็เริ่มคิดพ่อว่าพายุโนรูคือไม่มีรูเริ่มคิดพ่ออาจสิซ่าแน่ครับต้องบอกเพื่อไปก่อนนะนี่มาบ้านพื้นใหญ่เด้อค่ะเด้ออันส้นซะเจยนี่น้ำบ่ท่วมเพราะว่าอยู่ใกล้มูลใกล้ชี้แน่ผู้ใดอยู่ใกล้มูลใกล้ชี้ก็สิท่วมค่ะนี่แหละเอาลองรอดูเกิดขี้ต้มครับพี่น้องจะกินน้ำมอมแม่มืดมีแต่ดินคือพ่อย่ามล่างแล้วนี่อยู่น้ำกีบดอกนี่บ่ออกเลยเด้พี่น้องมันบ่ออกก็คืออาศัยว่าหย่ำค่อยๆเอาอย่าหย่ำแห้งยังเล่าเลยบักอื้อเฮ็ดบักอื้อพะนะบักอื้อครับก็สิเอาเบิดนั่นแหละพี่น้อง
เฮ็ดจังได เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังสี่แหละ นั่นได้ดอกหนึงนั่น ใส่ นี่มาอ มันมือจังซี่เหลียวเห็นเฮ็ดยากๆเด้นี่ โอ้ยเน่า นั่นอังว่าตัวนี่ว่า บ่หยาดที่น้อง มันก็ฝนเพิ่งตกแล้วมื้อวานนี่แม่พี่น้องหันออกเฮ็ดกับเปื่อยนั่นล่ะแต่ก็มารอเบิ่งครับมึงสถานการณ์ก่อนเอาเก็บเลย เล่น จักดอกละดอกเดียวหวยว่ามีหมูติ บ่มีดกระเปียกโอ้ยเหนียวเนาะมือนี่ต้มอาบต้มอาบ สิ ใส่ เห็นซ่าอีพอ ตู้มีดินแต่จังสี่เลยพี่น้องมีวันหมานมากและหมานน้อยและไม่หมาน โอ้ยอย่าว่าหาเห็ดต่อหาหยังคือกัน แม่น เห็ดปวกครับเห็ดปวก ดอกเดียว อ่ะเอาเลย โอ้ย นี่ ดอกจิก ดอกงามอยู่เฮ้ยว่าแล้วครับพี่น้องว่าแล้วหันมาเลาะนั่นหันมาเลาะมันต้องพ่อ จะสิล้อลอง หันมาเลาะมันต้องพ่อเพราะแม่นเห็ดปวกครับ งูขาว เห็ดละโงกครับนี่เดี๋ยวผมสาดให้เบิ้งนี่1 ดอกเบิ้งพี่น้องนี่3 ดอกนี่แกงอิ่มครับอีเล่อุ้ยนี่งามแห้งเอาเต็มเฟรมเลยดอกสวยงามพอเอามันเต็มเฟรมเอาเข้าใกล้บ่ได้ อุ้ยเบิ่งขาอีโฟอี ป๊าด รวมบ้าน มึงขาใหญ่กว่านิ้วมือคนอีกอีมึงเปรียบเทียบใส่หนาติล่ะอีพอป๊าดนวลอ่องตองเลยไหมผิวเพิ่นแน่พี่น้องดอกนี้บานแล้วดอกนี้พี่มู่นี่ดอกนี้นี่เขาเอิ้น3 ก้อนเสาของความงามนี่ตัดออกเลยอันบานๆนั่นบ่เป็นหยังอันบ่ตัดบ่งามดิมุนเลยดิเห็นกีบดอกนั่นว่างแซ่บหาไปพอได้แล้วแรงครับพี่น้องรอหามึงอีกก่อนหามีอีกนี่ดอกหนึงเพิ่นนั่งสิพูดแล้วล่ะหันบ้องสั่งเก่าตะขาดอกขี้ตก นางงกขาวครับเอาตะขามาได้แกงแล้วดูทางหมูแดง นะ หมูแดงเขาดูดไปทุกที มันหมดหมองดูดปานนั้นที่เคยคือแต่ไปมันดูดทั้งหมดแดงได้เห็นละงูอีกครับตามเท่าที่เห็น3 ดอกแม่น3 ดอกเอาดอกแรกก่อนนี่เอาเลย เอาเลยถึงบ่ได้เต็มตาสำนีก็มีแห้งขิ้งเหรอครับ ยังบ่แน่ดอกอิหยังเกาะเขาว่าอิหยังลบบ่ท่านจบอย่าพึ่งนับศพทหารอิหยังเกาะ อันเอียงล่ะเดี๋ยวหยุดก่อนสงครามบ่ท่านจบอย่าฟ้าซีพุ่นตัวนี้ รวบแล้วที่นี่หน่อยโพด นี่เนี่ยบังแดดไหนเนี่ยเอาเอาซาเนี่ยครับนั่นที่เลยพ่อเฮ็ดในรอบจักมือบุ2 มือหนึงแดดออกแล้วครับดีใจแล้ว แห้งขิง แดดออกแล้ว ผ้าห่มก็สิได้แห้ง แม่น ในเฮือนก็สบู่ พายุบ่มีหู้ไก่สิไปแล้วล่ะ พ่อแล้วล่ะเพิ่นพ่อน้ำกันสุขุสุคนแล้วไล่มาตั้งแต่เวียดนามมาหาลาวมาหาไทยเฮานี่เพิ่นพ่อแล้วล่ะกัมพูชาเนี่ยเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นลำบากแห้งอยู่เอาแต่ว่าแฟนคลับเพิ่นคอมเมนต์มาอยู่ดิล่ะ ว่า บึงการฝนบ่ตกพะนะแม่นไปพุ่นเด้อไปล่นอยู่บึงการก็ได้แต่ว่าบ่ต้องตกแห้งตกเพราะให้เพิ่นมีน้ำ โอ้ยก็สิคืมมาอีกแล้วล่ะพี่น้องก็สิคืมแน่แดดแน่นี่แหละครับเพราะว่าเพิ่นก็สิออกแล้วล่ะพายุบ่เป็นหยังลุยได้ทุกสถานการณ์ครับผมง่ายป้าครับมาทางท่าตูมแล้วมาศรีปทุมท่าตูมครับมาเก็บเอาแล้วแรงแล้วล่ะพี่น้องเมื่อมาอีกย่องได้บ่พอข้าวว่าแดดออก เห็นอยู่ดอกหนึงแต่บ่แน่ใจว่าสิมีอีกบ่ไปตามครับพี่น้องย่างน้ำฝนไปเลยต้องมีหมูเด้
แม่อยู่ไส ต้องมีหมูนะกล้าออกผู้เดียวอยู่ที หมู หมูอยู่ไสหมูอยู่ไสเอิ้นกันออกมาแต่นี่อยู่ผู้เดียวอีหลีเฮ้ย เดี๋ยวบ่ายเฮ็ดก็มีแห้งขี้ อยู่ผู้เดียวอีหลีเด้น ยังหน่อยๆก็ได้เฮ็ดละโงกแล้วครับพี่น้อง ถึงหวาน ว่าแม่นเอาหมูเฮ็ดละโงก ถึงหวานดอก ไปปวกจิกครับ มืดเนาะ มืดตัวมืดฝนเนาะครึมมาอยู่ ฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้กำลังแย้มเลยครับ โอ้ยงามคักงามแน่เฮ้ย ละโงกขาวครับ หน่อยลงมาอีกแล้ว เอ้า หน้าที่อาจสิบ่หลายเด้อค่ะพี่น้องดอกแม่ก็บ่ได้ทายส่วนมากเฮ็ดดินสิบ่ได้ทายเลยทายแต่ดอกห่างๆเริ่มต้นนั่นแหละฝนก็ตกเช้าอยู่ มันสิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องหมดมือยังค่ำแต่ก็สิเริ่มออกพายุอ่อนตัว โอ้ยเหยียบหมดจุดเตะ เฮ็ดดินครับเล่มไปเรื่อย เว้ยห้างรถแล้วบ่าย3ครับออกมาสวยดินก็ดินนี้เนาะ ๆดินครับมีแต่ดินเอาเลย ตู้ ดอกตูมนี่ดอกละค่ำพอดียำแตกเปาะแตกเปาะ โปะไฟนี่ เลยเหรอ เอาบ่ เออไฟในท้องเหลียว อันบ่น เออเอิ้นหากันรอดแล้วนี่พี่น้องอยู่ไส โอ้ เฮ็ดหยัง ลูกขุม นกขุมนกท่าพะนะครับ เพื่อน ฮะ บ่าย3ล่ะ ถอนทับแล้วครับ ได้สำไรเอาสำนันล่ะครับพี่น้องพอดีว่า มันมาสายมาหอดปลากระเทียงเดียวซ้ำนี่แหละค่ะได้ซ้ำนี่เลยได้แกงหนึงอยู่นี่ แกงไง แกงหมอเลยล่ะนี่หมอใหญ่เลยล่ะ บ่ได้กินได้อยากอยู่บ้างดอกกระทายบ้างดอกก็บ่ได้ทายเนาะนี่ก็มาหอดกะเที่ยงกว่าๆใส่เวลายางกะโดนเติบค่ะ มาสายแล้วเพิ่นก็เก็บไปแน่เนาะลาไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สู่ภัยน้ำท่วมไปนำกัน สู้ๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ